ใครที่กำลังอยู่วัยเรียนแล้วก็ใช้ GoodNotes อยู่คลิปนี้เหมาะมากค่ะเพราะจะมาแชร์เทคนิคใช้ GoodNotes ให้คุ้มที่สุดกับการเรียนฟีเจอร์ไหนบ้างที่ช่วยให้เราเรียนได้ดีขึ้นวันนี้รวมเทคนิคมาให้เพียบเลยค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะและตอนนี้ก็กลับเข้าสู่เทศกาลเปิดเทอมอีกครั้งนะคะเวลาช่างผ่านไปไวเหลือเกินวันนี้ก็เลยอยากจะมาอัปเดตเทคนิคการใช้ iPad ประกอบการเรียนกันสักหน่อยเราก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ตอนเรียนเนี่ยได้ใช้ iPad ประกอบการเรียนแล้วมันมีเทคนิคหลายอย่างมากใน iPad ที่ทำให้เราเรียนได้ดีขึ้นโดยเฉพาะแอปจดโน้ตยอดฮิตนะคะอย่าง GoodNotes 6 ที่ตอนนี้ทุกคนใช้กันเนี่ยแหละว่ามันเป็นแอปที่คุ้มกับการเรียนมากแล้วก็อยากจะมาอัปเดตฟีเจอร์ที่จะทำให้การเรียนของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราจะจ่ายรายปีหรือว่าตลอดชีพกับ GoodNotes เนี่ยเราต้องใช้เขาให้คุ้มแล้วก็จะบอกว่าหลายๆฟีเจอร์ในคลิปนี้นะคะจะอยู่ใน GoodNotes 6 นะถ้าเกิดใครใช้ GoodNotes 5 อยู่อาจจะไม่เจอบางฟีเจอร์ในคลิปนี้นะคะมากันที่เทคนิคแรกเลยอย่างแรกถ้าเกิดเราเข้าไปในห้องเรียนเนี่ยสิ่งแรกที่อยากให้ทำก็คืออัดเสียงตอนที่เราเรียนในห้องไว้ค่ะเพราะเราจะได้เอากลับมาฟังซ้ำแล้วก็ทบทวนเนื้อหาได้ด้วยอย่างตอนเราเรียนนะคะสไลด์จะเยอะมากๆเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่อาจารย์เริ่มสอนเนี่ยเราก็จะกดอัดเสียงไว้ค่ะมันจะอยู่ข้างบนตรงนี้คือมันจะเป็นปุ่มเล็กๆแล้วเราก็อัดค้างไว้ได้เลยเขาก็จะรันไปเรื่อยๆเราก็เขียนก็จดตามที่อาจารย์สอนไปเรื่อยๆนะคะทำอย่างเงี้ยให้ติดเป็นนิสัยเลยแล้วก็มันจะสะดวกมากๆกับตอนที่แบบเราฟังไม่ทันหรือว่าจดสรุปไม่ทันเราจะได้มาฟังซ้ำไอ้ตรงที่เราอัดเนี่ยแหละแล้วก็มาเขียนอีกทีหนึ่งนะคะเรามากดด้านข้างแบบนี้แล้วเราก็มากดเลือกได้ว่าเราอยากจะฟังไฟล์ไหนแล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ได้ด้วยนะก็คือให้ตรงกับที่เราอัดไว้แล้วกันเนาะเนี่ยตอนที่เราเปิดฟังนะคะทุกคนลายมือเราที่เขียนในห้องเรียนตอนนั้นนะมันก็จะรีรันเขียนให้เราอีกทีหนึ่งด้วยมันก็จะเหมือนแสดงให้เราเห็นว่าเราจดไปถึงไหนแล้วตอนที่อาจารย์พูดเรื่องนั้นแล้วมันก็จะไปเจอกันพอดีกับตรงที่เราฟังไม่ทันจดไม่ทันตรงนั้นนั่นแหละหลังจากที่เรียนเสร็จแน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือการจดโน้ตนั่นเองพาร์ทนี้ก็เลยจะรวมเทคนิคการจดโน้ตที่เราชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมีส่วนช่วยในการเรียนมากๆเลยสำหรับ GoodNotes เนี่ยจะมีทั้งปากกายังลบไฮไลท์แล้วก็สีต่างๆให้เราเขียนเยอะมากเลยเราก็เป็นคนชอบจดโน้ตเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนปากกาอะไรเงี้ยเรื่อยๆระหว่างจดเดี๋ยวนี้ก็จะมีทั้งจดที่แบบเป็นลายมือตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะจดแบบ Scribble นะคะก็คือเขียนลายมือแล้วก็ให้เขาแปลงเป็นตัวอักษรเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างสะดวกแล้วก็เวลาที่เรามาอ่านโดยรวมเนี่ยมันเป็นระเบียบมากกว่าเยอะเลยเพราะว่าบางทีเขียนไปนานๆบางทีลายมือเรามันก็แบบเป๋ไปเป๋มาเนาะเราเป็นคนที่ชอบตกแต่งนะคะชอบเอาสีไฮไลท์หรือว่าเอาปากกาเนี่ยมาขีดเน้นคำเพราะว่ารู้สึกว่ามันช่วยเรื่องการจำได้ดีจริงๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นี่ก็ชอบเอาเมโมแพดมาแปะข้างในอีกทีหนึ่งอย่างทุกคนเคยเป็นไหมอะเวลาที่เราจะจำเนื้อหาอะไรสักอย่างเข้าไปในห้องสอบนะคะคือบางทีเราจะนึกออกว่าแบบไอ้คำตอบของข้อนี้มันอยู่ตรงโพสต์อิทสีฟ้าหรือว่ามันอยู่ข้างกับสติกเกอร์แมวที่เราแปะลงไปเพราะฉะนั้นนัทชอบมากที่จะแปะอะไรแบบนี้นะคะเพราะมันช่วยให้เรานึกออกตอนที่เราสอบจริงๆแล้วก็ฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยเรื่องการเรียนการสอบได้ดีมากๆก็คือการทำไฮเปอร์ลิงก์ค่ะคือนัทชอบไปเพิ่มกล่องข้อความนะคะแล้วก็ใส่อีโมจิน่ารักหลังจากนั้นเราก็กดค้างเข้าไปแล้วก็กดคำว่า add link ตรงนี้ค่ะพอกดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะให้เราลิงก์นะคะว่าเราจะลิงก์ไปที่สไลด์หน้าไหนหรือว่าเข้าเว็บไซต์หรือเปล่านั่นก็จะชอบไปลิงก์กับสไลด์ของอาจารย์นะคะแล้วมันสามารถระบุหน้าได้ด้วยนะว่าเราจะแบบลิงก์ไปหน้าไหนให้มันตรงกับเนื้อหาที่เรามาร์กไว้มันก็จะสะดวกเพราะว่าเรากดแค่ครั้งเดียวมันก็จะจัมป์ไปหาหน้านั้นให้เราเลยส่วนของตกแต่งจดโน้ตจุกจิกแล้วแต่อัธยาศัยเลยแต่ว่านัทก็ชอบใส่เนาะมันจะได้ดูไม่โล่งจนเกินไปแล้วก็น่ารักด้วยค่ะอีกอย่างคือถ้าเกิดเปิดเทอมแล้วอยากให้สร้างโฟลเดอร์แยกวิชารอไว้เลยค่ะเดี๋ยวนี้เนี่ย GoodNotes 6 นะคะเขาสามารถเปลี่ยนสีโฟลเดอร์ให้หลากหลายสีได้แล้วเพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นเทอมทำไปเลยก็คือแยกสีแต่ละวิชาเป็นแต่ละโฟลเดอร์เพราะว่าเดี๋ยวเราเรียนไปเรื่อยๆมันจะมีชีทมีเอกสารประกอบการเรียนเยอะขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นแยกไปตั้งแต่ต้นมันจะได้แบบไม่ปนกันนะคะอันนี้มีเว็บไซต์สุดน่ารักมาแนะนำที่นัทชอบ Copy ไอ้เจ้าสัญลักษณ์อีโมติคอนน่ารักอันนี้นะคะไปเหลือเกินทุกคนเสิร์ชได้ตามนี้เลยนะคะอันนั้นก็ชอบเอาไปวางแปะข้างหลังแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบไอคอนน่ารักนะคะโฟลเดอร์เราก็จะฟุ้งฟิ้งสุดๆไปเลยเวลาอยู่รวมกันเนี่ยเวลามีชีทเข้ามาใหม่ทุกคนก็ลากเข้าวิชานั้นได้เลยค่ะ
อีกหนึ่งเทคนิคที่ชอบมากๆแล้วก็ไม่ว่าจะวัยเรียนหรือวัยทำงานก็ยังทำอยู่นะคะก็คือการเขียนแพลนเนอร์นั่นเองน้องๆก็เคยถามเหมือนกันว่าแพลนเนอร์ไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรดีเพราะว่าตอนเรียนมันก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากก็แค่เรียนในห้องแล้วก็กลับบ้านกลับหอใช่ไหมจริงๆแพลนเนอร์ไม่จำเป็นต้องเขียนเกี่ยวกับเรื่องชีวิตประจำวันก็ได้เราสามารถเอามาเขียนเรื่องของวันส่งงานวันทำพรีเซนต์หรือว่าวันนัดทำงานกับเพื่อนคือได้หมดเลยเนาะมันก็จะมีอะไรให้เขียนเยอะมากเลยนะเพราะทุกคนคิดดูว่าตอนเราเรียนมันมีตั้งหลายวิชาแล้วก็แต่วิชาเนี่ยก็สั่งงานสั่งการบ้านสั่งโปรเจกต์ยับมากนะคะเรามีเรื่องอะไรให้เขียนอยู่แล้วอย่างเราก็จะชอบเขียนแบบต้องส่งงานวันไหนต้องหาข้อมูลวันไหนข้อมูลที่ต้องหาวันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยถ้าเกิดวันไหนใช้เวลานานหน่อยเราก็จะเอาไฮไลท์นะคะมาขีดให้คล่อมวันอื่นไปด้วยแล้วก็จะใช้สีแยกไว้ว่าสีเนี้ยสำหรับวิชานี้นะหรือว่าถ้าเกิดเป็นอีกวิชาหนึ่งก็จะมาร์กเป็นอีกสีหนึ่งไปนะคะเวลาเรามามองเร็วๆเราจะได้รู้ว่าวันนี้เรากำลังทำงานเกี่ยวกับวิชาอะไรอยู่หรือว่าจะเขียนเป็น to do list สั้นๆแบบนี้ก็ได้สำหรับมือใหม่หัดเขียนแพลนเนอร์การเขียนแพลนเนอร์แบบนี้ก็จะช่วยทำให้เราวางระบบการเรียนของเราได้ดีขึ้นนะคะจัดตารางอ่านหนังสือได้ง่ายขึ้นด้วยและแน่นอนว่าสำหรับแพลนเนอร์น่ารักอยากให้ทุกคนเข้า Marketplace มาได้เลยคือเขาเป็นร้านค้าขายสารพัดของปุ๊กปิ๊กที่เราเสียเงินไปเยอะมากนะก็คือในนี้มันจะมีทั้งแพลนเนอร์ Habit Tracker สติ๊กเกอร์ Memo Pad อะไรเยอะแยะไปหมดนะคะมันจะมีทั้งที่แบบเสียเงินเนาะแล้วก็แน่นอนว่าใครที่ใช้ Good Note 6เนี่ยมันจะมีตัวฟรีให้ใช้ด้วยอันนี้จะไม่เสียตังค์เลยอย่างนี้เป็นตัว Tracker เราก็กดตัวโหลดฟรีได้เลยเขาก็จะโหลดเข้ามาให้ในแอปทันทีแล้วก็อย่างนัดไปโหลด Element ที่เขาแจกฟรีมาให้เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเจ้า Memo Pad อะไรแบบนี้ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะเราโหลดใช้ได้ฟรีนะคะมันก็จะเป็น Element น่ารักที่ช่วยในการจดโน้ตของเราแล้วก็ขอแอบป้ายยาร้านตัวเองนิดนึงว่า The Butter and Scott ก็มีขายอยู่ใน Marketplace เหมือนกันนะคะสามารถไปช้อปปิ้งกันได้นอกจากนั้นในแอปเนี่ยเขายังมี AI ช่วยเขียนช่วยจดด้วยนะถ้าเกิดสมมติว่านัดกำลังเขียนข้อความอะไรสักอย่างอยู่แล้วนัดเขียนผิดคือแอปGood Note 6เนี่ยเขาจะจับได้แล้วเขาจะขีดเส้นใต้สีแดงไว้ให้แล้วถ้าเกิดเรากดค้างเขาจะแนะนำคำที่ถูกต้องขึ้นมาให้เรานะคะพอกดปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนเป็นลายมือให้แบบนี้เลยก็คือน้องเก่งกาจมากความสามารถมากขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วก็แนะนำคำที่ถูกพอเรากดเลื่อนลงไปปุ๊บเปลี่ยนเป็นลายมือให้เลยจ้านอกจากการจดแล้ว Good Note ยังจะพิมพ์เก่งด้วยนะคะทุกคนคือมันต้องกดตรงกลางตรงนี้แล้วอินเทอร์เฟซหน้าแอปมันจะเปลี่ยนเป็นเกี่ยวกับการพิมพ์มากขึ้นมันจะแบบแนวเป็นพารากราฟให้พิมพ์มากขึ้นนะคะถ้าเกิดทุกคนทำงานอยู่แล้วพิมพ์อะไรสักอย่างเข้าไปนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีไอ้เจ้า Sparkle ตรงเนี้ยมันจะเป็น AI ที่ช่วยเราเกี่ยวกับการพิมพ์อย่างเช่นทำให้ประโยคยาวขึ้นหรือว่าอยากให้ประโยคมันดูแบบอ่อนนุ่มเฟรนลี่เป็นกันเองหรือว่าจะให้ดูโปรเฟชชั่นอลก็ได้สมมติเรากดให้ยาวขึ้นและยาวขึ้นนี่คือยาวจริงๆนะ เนี่ยถ้าเกิดเรากดว่า replace นะคะเขาก็จะเอาข้อความเนี้ยยาวมาแบบนี้เลยจ้ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะพิมพ์อะไรสักอย่างหรือว่าอยากจะให้แอปช่วยตรวจเนี่ยก็สามารถมาทำในนี้ได้นะคะแล้วเราชอบฟีเจอร์นี้ตรงที่ว่าเขาแบบเว้นบรรทัดให้มันพอดีกับหน้ากระดาษเราแบบเป๊ะๆเลยมาที่ฟีเจอร์ต่อไปที่จะทำให้เราจำเนื้อหาตอนสอบได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเคยใช้ฟีเจอร์นี้หรือยังก็คือ Flash Card นั่นเองมันจะให้ฟีลแบบเหมือนเรามานั่งเขียนในกระดาษแล้วก็ที่ชอบพลิกไปพลิกมานั่นแหละเรากดบวกตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็มาหาคำว่า Study Set แบบนี้นี่แล้วก็ตั้งชื่อวิชาอะไรให้เรียบร้อยนะคะมันใช้ง่ายเหมือนการจดโน้ตธรรมดาเลยก็คือข้างบนเนี่ยจะเป็นส่วนของคำถามส่วนข้างล่างจะเป็นตัวเฉลยเนาะทุกคนจะเขียนเป็นโจทย์ศัพท์เป็นชีวะหรือว่าเป็นแบบวิชาประวัติศาสตร์ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะก็แค่ให้ข้างบนเนี่ยเป็นคำถามส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นเฉลยอันนี้นัดลองทำให้ดูเป็นแบบเกี่ยวกับแนวชีวะเรื่องเซลล์อะไรแบบนี้เนาะก็คือข้างล่างก็จะเขียนเฉลยลงไปนะคะเนี่ยแล้วเราก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอีกแบบหนึ่งอันนี้ทำให้ดูว่าข้างบนเป็นรูปภาพแล้วก็ข้างล่างเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับรูปนั้นแล้วถ้าเกิดเราอยากจะเริ่มจำเมื่อไหร่ก็มากดสมาร์ทเลิร์นด้านบนตรงนี้วิธีการก็คือถ้าเกิดทุกคนจำเสร็จแล้วแล้วจะตรวจคำตอบว่าถูกไหมก็กดลงไปถ้าเกิดคำตอบถูกแปลว่าเราจำได้ก็เลื่อนขวาค่ะแต่ว่าถ้าเกิดแบบจำไม่ได้สักทีเลื่อนซ้ายไปอันนี้ได้ไหมนะจำได้ก็กดไปแล้วก็เลื่อนขวานะคะมาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วอันไหนที่เราจำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะวนกลับมาให้เราลองจำอีก1ครั้งถ้าเราจำได้แล้วเราก็ปัดขวาได้เลยถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองจำแบบนี้นะคะลองไปจำดูเพราะว่ามันจะทำให้เราแม่นขึ้นจริงๆ
และอีกอย่างก็คือให้เปิด iCloud Sync ไว้ด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าสิ่งที่เราจดสิ่งที่เราเขียนเนี่ยมันจะได้ไปลิงก์อยู่ในทุกเครื่องเลยอย่างเวลาเราไปทบทวนข้างนอกก็ทบทวนในโทรศัพท์ก็ได้ไม่ต้องพก iPad ไปแต่ว่ายังไม่อยากจบคลิปอยากจะรวมมินิฟีเจอร์ที่เราชอบใช้ใน Good Note 6มาแชร์กับทุกคนด้วยค่ะมันจะมีฟีเจอร์ใหม่บางอันที่เราใช้รู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกโปรในการใช้ iPad เหลือเกินนี่เลยอยากให้ทุกคนมากดมุมขวาตรงนี้แล้วก็มากดคำว่า Document Editing แล้วก็หาคำว่า Toolbar Customize ตรงนี้นะคะคือเจ้าเครื่องมือที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างบนเนี่ยเราสามารถลบอันที่เราไม่ค่อยได้ใช้ออกได้นะถามว่าลบทำไมเพราะว่าหน้าจอเครื่องมือของเรามันจะได้คลีนขึ้นนะคะซึ่งนัทชอบมากบางอันนะไม่ค่อยได้กดบ่อยนะก็เอาออกไปเลยมันก็จะคลีนแบบนี้แล้วก็ปากกาเนี่ยเขาฉลาดขึ้นเยอะเลยนะอยากให้ทุกคนมาเปิดตัว Gesture ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็เปิดตรงนี้ให้หมดเลยนะอย่างแรกที่ว้าวมากก็คือสมมติว่าถ้าเกิดเราจะลบอะไรสักอย่างปกติเราก็ต้องกดยังลบแล้วก็ลบเขาใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเราอยู่ที่หัวปากกาเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปแบบขีดค่าเขาแบบเนี้ยมันจะลบให้โดยอัตโนมัติซึ่งวิธีแบบนี้นะคะทำให้เราไม่ต้องเอื้อมมือไปเปลี่ยนหัวเนาะมันจะแบบประหยัดเวลาเรามากๆแล้วถ้าเกิดเราวงไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วกดที่เส้นเดิมค้างไว้นี่มันจะกลายเป็น Lasso Tool ให้แบบนี้เลยค่ะเคลื่อนย้ายของให้เราเลยก็เหมือนเดิมไม่ต้องยกมือขึ้นไปเปลี่ยนเครื่องมือข้างบนนะคะก็เป็นอะไรที่สะดวกดีแล้วก็ตั้งแต่เขาปล่อยฟีเจอร์นี้มานะก็ใช้บ่อยมากๆแล้วก็เดี๋ยวนี้ Lasso Tool เขามีแบบสี่เหลี่ยมให้ด้วยนะคะมันก็จะทำให้เรากดเร็วขึ้นแล้วก็ลากง่ายขึ้นยังอยู่ที่หัวปากกาเหมือนเดิมเพราะว่าเขาอัปเดตให้มีเส้นประกับเป็นดอทให้เราใช้ด้วยค่ะนาดาชอบเอามาใช้เวลาตกแต่งเป็นกล่องข้อความนะคะเพราะว่าบางทีแบบเป็นเส้นทึบเฉยๆมันก็อาจจะไม่ค่อยมีลูกเล่นเนาะแต่พอมันเป็นเส้นดอทเป็นเส้นประแบบนี้ให้ก็ทำให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วก็ใช้ง่ายด้วยและเพื่อการจดโน้ตที่เป็นธีมเดียวกันมากขึ้นเราสามารถใช้ Color Picker ดูดสีปากกาได้แล้วนะคะเราก็ไปดูดสีในรูปที่เราชอบแล้วเราก็เอามาเขียนในโน้ตนี่แหละมันจะได้แบบเป็นโทนสีเดียวกันกับของตกแต่งของเราส่วนใครนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเป็นสายตกแต่งโน้ตเท่าไหร่ชอบจดเรียบๆมากกว่าอันนี้เราเข้าใจมากๆเลยทุกคนแบบจดโน้ตเรียบๆได้เลยนะคะแต่จะมีลูกเล่นนิดนึงที่เราชอบทำก็ถ้าเกิดแบบโน้ตมันเรียบๆเนาะก็คือเราจะไปกดเปลี่ยนเทมเพลตนะคะสมมุติเราจดกระดาษขาวเราสามารถเปลี่ยนเทมเพลตหรือว่าเนื้อกระดาษเนี่ยให้เป็นสีอื่นได้แล้วเราก็กดสีเองได้ด้วยว่าเราอยากให้เป็นสีอะไรอย่างนัดเนี่ยชอบไปจิ้มสีเองมากแบบสีชมพูอ่อนหรือว่าสีม่วงอ่อนนะคะและที่ชอบคือมันสามารถแบบเปลี่ยนได้ทั้งสีกระดาษแล้วก็สีของเส้นกระดาษอ่ะเดี๋ยวทุกคนลองดูอันนี้นะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วนะคะถึงแม้ว่าเราจะจดโน้ตแบบเรียบๆแต่พอเปลี่ยนสีกระดาษมันก็ดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะอย่างอันนี้เป็นสีชมพูก็จะดูหวานไปอีกแบบหนึ่งการเปลี่ยนสีกระดาษแบบนี้จริงๆทุกคนเอาไปตั้งเป็นแต่ละวิชาก็ได้อย่างเช่นวิชานี้อาจจะเป็นสีเหลืองวิชานี้อาจจะเป็นสีชมพูมันจะได้จำง่ายขึ้นแล้วก็อยากให้สังเกตว่ากระดาษเปลี่ยนสีได้และเส้นก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นโน้ตเรา colorful แน่นอนค่ะหวังว่าทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วจะเข้าใจลูกเล่นของ Good Note 6 มากขึ้นแล้วก็ใช้ได้เต็มที่มากขึ้นนะคะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยเอาไว้เผื่อประกอบการตัดสินใจของทุกคนด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นฟีเจอร์ที่อยู่ใน Good Note 6 ทั้งนั้นเลยสำหรับใครที่ยังใช้ Good Note 5 อยู่นะคะถ้าเกิดอยากลอง Good Note 6 เขามีให้ทดลองใช้ฟรีได้7 วันด้วยไปลองโหลดมาแล้วก็เอามาเขียนมาใช้ได้นะคะแล้วก็ค่อยตัดสินใจกันอีกทีแต่เราเชื่อว่าถ้าเกิดได้ลองใช้แล้วจะชอบเพราะว่าอย่างเราพอลองใช้แล้วปุ๊บเราก็อัปเดตเลยเหมือนกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ